คุณครับทางปลอดภัยครับคุณยูเน็กครับドーム湾に着きました。国内線に乗ります。นครพนมนะครับได้ขึ้นเครื่องตอน7:05 นเกม83โอเคขอบคุณมากครับ甘いのが食べたくなりました。นี่นครพนมเกต83sorryなんで40って言っちゃったいいじゃんขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คือ TFD 3398ซึ่งนำท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยานนครพนมค่ะบนเที่ยวบินนี้เรามีกัปตันทิตินันและนักบินผู้ช่วยเสกสรรเป็นผู้ควบคุมการบินค่ะดิฉันสันติวันทำหน้าที่หัวหน้าลูกเรือในวันนี้ซึ่งเราจะใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ1 ชั่วโมง 25 นาทีค่ะขอความร่วมมืองดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบระงับสัญญาณจะสามารถใช้งานได้อีกครั้งเมื่อเครื่องบินขึ้นและสัญญาณแจ้งเตือนรักเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงเราขอเรียนให้ทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียจะเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่การให้ตื่น To use it, slip it over your head like this. Clip on the waistband and pull it tight. ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออก
ครพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ภายในเครื่องดื่มมีไว้ใช้ ナコンパノム空港です。タクシーもいるな。どうしようかな。これครับขอบคุณครับเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ สายมือเลยครับ ครับ 今ベランダ出てきたんですけど40度かな風が吹いてるんですけど、なんかドライヤーの風当たってるみたいな感じですね。もわーって。向こうに見えるのがラオスです。ラオスの方は山がありますね。いや、暑いな、やっぱ。暑いです。お寺が見えてきました。
บน โอ้นี่ผมไม่ได้หรอกครับ นี่ครับนี่น้ำวนซับซิงนะครับเอาล้างรูปหัวประมาณนี้ครับครั้งแรกนี่หล่อแต่องค์ไม่สำเร็จต้มหัว อ๋อ ช่วงข้างบนเนี่ยสร้างมาทีหลัง สร้างครั้งแรกปี 1,300 กว่า อีก 200 กว่าปีถึงลานช้างคือฝั่งลาวนะครับ เล่า ที่เขาเรียกลานช้าง ใช่ สมัยโบราณ ช้าง ลานช้างศิลปะแบบนี้ครับทำงานญี่ปุ่นผมไปอยู่1 ปี ครับโอ้ ครับ แต่คุยภาษาไม่ค่อยรู้แต่ฟังก็ฟังบางคำได้ครับ โอ้ เคยไปทำงานอยู่ เมื่อไหร่ครับไร 10 กว่าปีแล้วครับลืมแล้วภาษา อยู่เที่ยวไหนครับโตเกียวหรือทางจังหวัด อิบารากิ อิบารากิ ครับตรงสนามฟุตบอลครับ คาชิมะอันตระ คาชิมะ ใช่สนามฟุตบอลผมอยู่ใกล้ๆนะ อ๋อ มันจะมีท่าเรือใช่ไหมครับ ใช่ ท่าเรือแล้วก็สนามฟุตบอลลงไปนี่ก็อีกนิดเดียวก็เป็นทะเล ใช่ ใช่ไปอยู่แถวนั้นแล้วครับไปอยู่1 ปี ดีใจดี คนญี่ปุ่นผมไม่ชอบเลยไปอยู่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นใจดี ส่วนใหญ่ ใจดีครับ ไปถ่ายรูปตรงนี้เลยจากนี้ไปประมาณ1 กิโล 1 กิโล ครับเดินไปเรื่อยๆการท่องเที่ยวครับเขาจะเป็นของเทศบาลนครพนมนั่งคนละ50 บาทต่างชาติน่าจะ100 หรือ 200 บาท นั่งเรือจากท่าเรือ สนใจครับ ครับแต่ถ้าคนไทย50 บาท ไม่เป็นไรนะ แล้วก็นั่งปุ๊บเดี๋ยวคุณก็ปาโจ้ก็นั่งจากเรือพวกก็ล่องเก็บภาพก็ปล่อยเรือนั่งตามแม่น้ำโขงมาถึงแต่จุดนี้แล้วก็กลับไปที่เดิม สนใจครับ โอ้ยน่าไปมาถึงต้องทำ ใช่ เก็บภาพไปโชว์ที่ญี่ปุ่น เจขอบคุณมากชื่ออะไรครับ ผมเจดครับ ครับありがとうございました。ครับ ตรงนั้นน่ะเหรออาจจะยังไม่อาจจะเอาเลยอย่างไม่นอนแล้วใช่ไหมดังนั้นก็รอญาติโยมที่มานะครับสำหรับเรือสำราญเทศบาลเมืองนครพนมนะครับที่ร่วมเป็นสะพานบุญแล้วก็ร่วมนำต้นผ้าป่านะครับมาร่วมแห่ในบุญเดือน 5บูชาพระธาตุนครเป็นจำนวนปัจจัย 6,000 บาทต้องอนุโมทนาขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุการนะครับกับโยมแม่โยมพี่โยมน้องโยมเพื่อนทุกโยมนะครับที่กำลังตั้งขบวนเพื่อที่จะไปแห่นะครับพระป่าบูชาพระธาตุนครนะครับในวันสุดท้ายนะครับของงานบูชาพระธาตุนครประจำปีพุทธศักราช 2567 ไม่ว่าจะเป็นจากทางหลากหลายหน่วยงานนะครับ บวนนะครับอายุรวมๆไปแล้วก็หลายพันปีนะครับก็คำนึงถึงสุขภาพนะครับระยะทางนะครับลดระยะทางลงมาเพื่อให้สมกับวัย
神戸牛って書いてある焼肉屋さんがありますね。本当に神戸牛かな。日本発見。いや、かなりリアルだねこれ。兵庫住宅管理センター。じゃあ入るのはやめときましょう。よし、行きましょう。ขอบคุณครับ まあ、映え映えスポットです。多分。船発見。これ乗りたいな。間に合うかな。まだ間に合いそうね。ก็คนร้อนกันนิดนึงเวลาจะล่ำไปจะเย็นน่ะ เรือออก17นาฬิกา50บาทโอเค行きましょう。ยำบัวครับ โอ้ล่มได้เย็นบึ้บเชิญนะครับ ใครจะร่วมเดินทางกับการล่องเรือรอบนี้เดียวกันน้ำหนักให้ไปทางด้านซ้ายนะครับโต๊ะละ4-5ที่นั่งด้านซ้ายนะพระธาตุพนมท่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทยเรือไฟโสภางามตาฝั่งโขงนี่เป็นคำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมครับขอต้อนรับท่านผู้เกียรติทุกท่านทุกคณะใช่อาริกาโตเชื่อแทนนักท่องเที่ยวจากเจแปนแดนประดิบวันนี้มาอยู่แดนปลาแดกก็มาอยู่ในควบคุมเรือครับขอบคุณตำรวจน้ำทั้ง2 นายนะครับจากกองบังคับการตำรวจน้ำนครปฐมเห็นไหมเจอญี่ปุ่นใจดีเจอหนีห่าวจากประเทศไหนดับไต้หวันมาจากไหนมาเยือนไหมจากอุบลคนบ้านผมสมพงามนะคนบ้านเดียวกันสารคามคนนครพนมเขามีน้ำใจผมบอกแล้วคนนครมีน้ำใจใครก็มันหมดตัวโนคาผมเก่งภาษานะไม่นะครับภูเขาที่เรามองเห็นจะมีถ้ำป่าป่าท่าฝรั่งถ้ำนางแอ่นและวังเวียง2วังเวียง1อยู่หลวงพระบางไกลมาก ไม่อยู่หลายวันเอาท่านสุเทพครับสวัสดีครับผมไม่อยู่ตั้ง4 วันนั่นนะคิดถึงอยู่เด้อสุเทพว่ายน้ำหนีจตุพรครับรอบแรกเนาะวันนี้เนาะรอบแรกเนาะ
ดีครับคิดฮอดทุกคนเด้อโน่นครับผู้กองสนองมีธงชาติอยู่บนหัวสัมภากรโอ้สวัสดีครับโอ้ใกล้ๆครับผมสวยที่สุดครับโรงแรมคืนละ400,000กีบเป็นเงินไทย1,600 บาทเงินเฟ้อเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ไม่ถึงพันโรงแรมบ้านเราแพงเอาเขาข้ามมานอนที่นี่นะสะดวกสบายค่าเรือ60 บาทมีตลาดต้นตาลหรือเซ็นเตอร์พอยต์เปิดทุกวันฮัลโหลสบายดีเจ้าไอ้ผู้บ่าวเสือขาวอันยืนอยู่กับผู้สาว2 สาวสบายดีเด้อสบายดีเจ้าสบายดีเด้อใครผู้เปาสบายดีเจ้าสบายดีทุกท่านเด้ออยู่ขมวนเนาะเบาบนคนกดทำพายไอ้น้องสาวขมวนอันนี้ไอ้เสื้อแดงยืนคัดแอลยืนสบายดีเจ้าสบายดีเจ้าผู้สาวรถจักรนั่งอยู่ใต้ต้นตาลสบายดีเด้อจะปัญหาผู้ใดน้อยขี่รถจักรมาจอดอยู่หันน้องสบายดีเราพาท่านกลับประเทศไทยแล้วนะครับพระธาตุนครพระธาตุประจำวันเกิดวันเสาร์ตะวันรอมที่ริมโขงถ่ายไข่มดแดงไหมคะชุดละ60 บาทก้อยให้ฟรีจ้า อันนี้ไข่มดเต็น ใช่ไข่มดแดง อันนี้อะไรครับ อันนี้เป็นแม่เป้ง เป็นไข่มดที่กำลังจะเป็นตัวแก่ อ๋ออ่ อันนี้ตัวอ่อน อันนี้กำลังจะขึ้นเป็นตัวแก่ เรียกว่าแม่เป้ง อืมกินเป็นกับเกมได้หรือเปล่า ได้ครับ อันนี้แหละแก้มเหล้าอย่างนี้เลย โอเคโอเค แต่เขาไม่ได้กินเขาจะก้อยก็ได้ แต่อันนี้กินได้เลย แต่อันนี้ต้องก้อยก่อน อ๋อ แต่อันนี้กินได้เลยหรือจะเอามาก้อยก็ได้ อืม เขาเรียกว่าคล้ายๆลาบอ่ะ อืม คล้ายๆลาบหมูลาบอะไรพวกนี้แต่ว่ามันไม่ใช่มันคนละแบบชิมก่อน เอาลองชิมก่อน ลองชิมก่อนลองหยิบชิมเลย มันจะออกมัน ถ้ามันอร่อยอยู่แล้วจะได้ไม่ต้องก้อย อร่อยอยู่ครับ อร่อยอยู่แล้ว แต่ แบบนั้นเลย ก้อยคืออะไร ก้อยมันจะผสมเครื่องไอ้แจนทำให้เขาดูเลย จะเป็นใส่ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ใส่ผัก อ่า ใส่ผัก ใส่ ใส่ ต้น ห ห อ อ ม มผักชี มันลาบ ใช่ค่ะ ใช่เหมือนลาบ เอาไหม ถ้าอย่างนั้นเอากลับ ไปทำแบบนั้นครับ โอเรู้เรื่องยังไม่ต้องใส่หรอกเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเพราะเมื่อกี้ชิมแล้วว่ามันชิมก่อนถ้าเขาให้เพิ่มมะนาวเราก็เพิ่มเอาไหมคะเสร็จไหมคะ ถ้าผสม2 อย่างยิ่งอร่อย ครับ ถ้ามันไม่เปรี้ยวจะได้เพิ่มมะนาว มะนาวไหม เอามะนาวนิดหน่อยอันนี้อร่อยแล้ว แต่ ใส่ถ้วยโฟม อ เลย ยาก เนาะ กินอ่ะ ใส่ถ้วยโฟมหรือใส่ถุงคะ ใส่ถุงได้ไหมครับ ได้ค่ะ อร่อยมาก อันนี้ราคากับแก้มเหล้าอย่างดีเลยค่ะ เบียร์เย็นๆสักป๋องนะเป้ง แม่แป้ง ประมาณนั้น มันประมาณ แม่แป้งนั่นแหละแม่แป้ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เนื้อหมูครับ อันนี้35ครับ 35 อันนี้35อันนี้25 ข้าวเหนียวก็มีนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวก็มีข้าวเห
ห่อ10 บาท หมู อัน หนึ่ นี้ ง ครับเนื้อหนึ่งครับผม แล้วก็ข้าวเหนียวครับ 70 บาทครับ 70 บาท ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับこれが牛でこれが豚ですここはうるさいかもねพระธาตุนครแห่งนี้ซึ่งปฏิบัติกันมาทุกคืนนะครับ 端の方に来たらなんか静かで落ち着いた雰囲気になってきたかなと思いますホテルに帰ってきましたホテルの下にセブンイレブンがありますハープみたいなのですけど結構辛いです豚は美味しいでカオニのもち米一緒に食べてますこれはね手で食べますよこうやってね手でこうやっていただきます日本です
これ本当に美味しいですよ、おつまみとして。なんかアリの味はもはや、アリの味ってもともと分かんないんですけど、いや全然なんかね、ラープですよこれとビールとカオニアを一緒に食べたらもうなんか止まんないですね。